ทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดเป๊ปซี่นะครับขวด 1.5 ลิตรนะครับจะนำมาเป็นบรรจุภัณฑ์ในการทำเป็นลักษณะของกระถางแขวนกันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากเป๊ปซี่ 1.5 ลิตรครับผม